Grand Theft Auto 4 นี่คือสนามเด็กเล่นของเหล่าหัวเกรียนทั้งหลายมันคือเกมแอคชั่น Open World ที่ตอนเกมออกผมนี่โคตรทึ่งกับแมปนิวยอร์กขับรถแล้วท่อยิงหรือควันของ RPG ที่โคตรเท่ในปี 2008 ไม่มีเกมไหนที่ทำได้ขนาดนี้จำได้แม่นเลยว่าช่วงเวลานั้นประวัติการค้นหาคลิปใน YouTube ของผมมีแต่ GTA 4 Epic Moment เต็มไปหมดเลยแล้วมันจะเป็นเกมที่คุ้มค่าแก่การกลับไปเล่นแค่ไหนไปดูกันครับ You remember me? Teach this commie asshole what it means. Rest of you motherfuckers wanna do something stupid, okay? F you! คุณจะลู่อ่ะคุณจะบ้าคุณจะละเลงให้มันเละแค่ไหนก็สุดแล้วแต่ความพึงพอใจแบบไร้ขีดจำกัดเพราะไอความอิสระแบบไร้ขีดจำกัดเนี่ยแหละมักจะไปเข้าตาผู้ใหญ่บางกลุ่มที่มักจะโทษเกมลูกเดียวไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ใช่ GTA หรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะออกมากี่ภาคก็ดราม่าตลอดจนกลายเป็นลายเซ็นไปละมันเลยกลายเป็นเกมแรเกมเข้าถึงยากเป็นหนึ่งเดียวของซีรีส์นี้ที่ประเทศเราห้ามขายแต่เขาไม่ได้ห้ามเล่นถ้าจะเล่นต้องไปหาวิธีซื้อกันเอาเองผมซื้อมาจากเว็บนี้แหละลิงก์อยู่ข้างล่างพอเกมมันให้อิสระก็ตามมาด้วยสไตล์การเล่นของแต่ละคนสไตล์แรกคือใช้สูตรโกงก่อความวุ่นวายเน้นขึ้น6ดาวระเบิดนู่นระเบิดนี่ตามใจคุณผมชอบดูระเบิดรถต่อกันไปเรื่อยๆนะแม่งโคตรเพลินเลยว่ะหรือจะลงมอดปั่นๆขับรถเล่นเอาฮาไม่ซีเรียสอะไรมากอะแนวทางที่2คือสิงแต่ในโหมดออนไลน์พวกนี้อาจจะเล่นเนื้อเรื่องจบไปแค่รอบเดียวหรืออาจจะไม่เคยแตะอะไรด้วยซ้ำแต่เวลาส่วนใหญ่จะไปสิงสถิตอยู่ในโหมดออนไลน์ชวนเพื่อนตั้งแก๊งทำเควสปล้นโคออฟหรือแค่เข้าไปป่วนชาวบ้านในโลกออนไลน์เฉยๆแนวทางที่3คือผมเองเสพเนื้อเรื่องหลักดูคัตซีนทุกอันอ่านทุกอย่างเอนจอยกับเควสเนื้อเรื่องหลักเพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณก็จะได้รับชุดความคิดจากผมผู้ที่เล่นแนวนี้ที่มีแค่ 4.2% ของคนที่ซื้อเกมนี้เท่านั้นสำหรับผมนี่คือภาคที่เนื้อเรื่องเข้มข้นและถูกจริตผมมากที่สุดโดยเฉพาะ DLC ทั้ง2ตัวอย่าง The Lost and Damned ที่จะพาเราเข้าไปอยู่ในแก๊งไบเกอร์กับ The Ballad of Gay Tony ผ่านโลกสีเทาของชนชั้นสูงทั้ง2ตัวนี้มันคืออีกมุมมองใน Liberty City ที่มีทั้งมุมมองของคนชนชั้นล่างผู้อพยพชนชั้นสูงที่ต้องตะเกียกตะกายตามหาความหมายของคำว่า American Dream Hey. Yeah. เนี่ยถ้าคุณติดคุกเนี่ยและภาษาคุกคุณไม่รู้อะและถ้ามีคนมาบอกคุณว่าขอเซ็กยอดสูตรต่อสูตรพอซีหมอ2ห่อใส่ไข่เนี่ยคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณจะได้ดำดิ่งสู่ชีวิตของนิโคเบลิกอดีตทหารผ่านศึกชาวเซอร์เบียนเขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายัง Liberty City เป็นเมืองแห่งโอกาสตามคำชวนของโรมันเบลิกลูกพี่ลูกน้องที่ส่งจดหมายมาอวดอ้างถึงคอนโดหรูรถสปอร์ตสาวๆเงินทองแต่เมื่อนิโก้ก้าวเท้ามาถึงความจริงกับตรงกันข้ามเขาเป็นเพียงพวกแบ๊วเป๋อป่องเป็นเพียงเจ้าของกิจการเล็กๆที่ไม่ได้กำลังไปได้สวยอะแถมยังติดหนี้แก๊งมาเฟียและอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์โสมๆอย่างเดียวที่ใหญ่โตคือแมลงสาบในห้องและด้วยเหตุนี้เองนิโก้จึงจำเป็นต้องใช้ทักษะจากอดีตที่เขาอยากจะลืมจนต้องเข้าไปพัวพันกับแก๊งมาเฟียหลากหลายตระกูลทั้งแก๊งรัสเซียนอิตาเลียนไอริชที่เข้ามาในชีวิตเขาเรื่อยๆแบบไม่จบไม่สิ้นเขาต้องทำงานสกปรกสารพัดทำภารกิจที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเพื่อเงินเพื่อหลุดพ้นจากโลกใต้ดินและต้องเอาตัวรอดจากคมมีดของทุกฝ่ายที่จ้องจะหักกันเองแต่ท้ายที่สุดความจริงก็จะค่อยๆปรากฏเองว่าทำไมเขาถึงเลือกเดินทางมาที่แห่งนี้มันก็คงเป็นพล็อตที่แฟน GTA คุ้นเคยกันดีที่ตัวเอกไม่ใช่พระเอกโลกสวยนิโคเบลิกเป็นคนเทาๆที่มีบาดแผลจากสงครามฝังอยู่อดีตทหารผ่านศึกที่หนีจากบ้านเกิดมาเริ่มต้นใหม่ใน Liberty City กับญาติที่ฝากความหวังเอาไว้เยอะแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นวงจรอุบาท
ความแค้นอาชญากรรมและความรุนแรงนิโก้พยายามเอาตัวรอดและหาทางใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเชื่อว่าถูกต้องซึ่งคุณในฐานะผู้เล่นคุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจในหลายช่วงไม่มีถูกไม่มีผิดทุกการตัดสินใจมันแค่จะสะท้อนศีลธรรมและความคิดในหัวของคุณเองท่ามกลางเมืองที่เต็มไปด้วยความเหลี่ยมความจริงและผลประโยชน์นี่แหละคือหัวใจของ GTA 4 Why do all this work? Because I need the money. And because I can't do anything else. And because I'm good at it. Sure. ถ้าจะมีจุดให้ติบ้างและไม่นับเรื่องบั๊กเยอะก็คงเป็นภารกิจช่วงแรกที่อาจจะอืดๆอารมณ์เดียวกับ Red Dead 2อะแต่ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ยผมรับรองเลยว่าคุณจะอินไม่แพ้กันนิโคเบลิกคือหนึ่งตัวละครที่ดีที่สุดของซีรีส์ Grand Theft Auto ผมยืนยันเลยThe Lost and Damned DLC ที่ 1 เราจะเปลี่ยนบทบาทไปลุยในอีกมุมของ Liberty City ในบทบาท Johnny Kilbis รองหัวหน้าแก๊ง The Lost MC ซึ่งเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่พยายามจะคุมพักพวกให้อยู่ในร่องในรอยระหว่างที่ Billy Gray หัวหน้ากลุ่มเกมยาเข้าศูนย์บำบัดไปจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวจากศูนย์บำบัดออกมาก็เอาเลยซาเวียเขาไปทั่วจนเกิดสงครามระหว่างแก๊งเกิดความแตกแยกจอห์นนี่ที่อุตส่าห์พยายามเจรจาทำข้อตกลงสงบศึกกับแก๊งอื่นเอาไว้ก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่ลูกพี่คนนี้เป็นตัวสร้างเรื่อง You must be Johnny. Who are you? My name is not important. What is this? Your woman here owes Dmitry Raskolov a lot of money. Okay. We need you to do us a favor. What? We need you to kidnap someone for us. Well, I'm not in the kidnapping business, dude. And I'm not in the dude business, dude. DLC ที่ 2 The Ballad of Gay Tony คือโลกอีกฝั่งของเมืองฝั่งที่เต็มไปด้วยแสงสีที่คุณจะได้รับบทเป็นลุยส์โลเปสบอดี้การ์ดคู่บุญของเกย์โทนี่หรือคู่กรรมก็ไม่รู้เจ้าพ่อไนท์คลับแห่ง Liberty City ที่ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงขาลงสุดๆโทนี่ทั้งติดหนี้หัวโตธุรกิจคลับก็ล่อแร่แถมยังติดยาอีกลุยส์เลยต้องรับบทหนักเป็นทั้งคนสนิททั้งคนแก้ปัญหาคอยกันไม่ให้เจ้านายโดนอุ้มไปเชือดบ้างแหละต้องไปดิวกับพวกตัวเป้งในวงการมืดหรือบางทีก็ต้องไปทำภารกิจเสี่ยงตายหลุดโลกเพื่อหาเงินมาจุนเจือมันจะพาให้เราไปเห็นอีกสังคมของเมืองชนชั้นสูงความหรูหราแต่เบื้องหลังก็คือความอันตรายและกลิ่นคาวเลือด Fuck are you? Vic, you were supposed to be in Venturas. การกำกับภาพมุมกล้องเสียงประกอบมันถูกจงใจสร้างขึ้นมาให้มีบรรยากาศที่หนักเรียวถึงแม้หลายคนจะบอกว่ามันจะดูดาร์กเกินก็เถอะยกเว้น The Ballad of Gay Tony ที่จะมีความเกรียนมันเน้นความบันเทิงแต่ก็ยังแอบแทรกความมนจางๆของลูอิสและโทนี่ให้พอมีกลิ่นของ GTA 4 อยู่บ้างมันดาร์กมันไม่ค่อยเหมาะกับเด็กมันคือมหากาพย์อาชญากรรมมันคือจิ๊กซอว์3ชิ้นที่ประกอบกันเป็นภาพใหญ่ของ Liberty City ในช่วงเวลาเดียวกันแต่ละคนจะมีเส้นทางเป็นของตัวเองมีปัญหาให้แก้มีคนที่ต้องคอยปกป้องตามเกมกำจัดแต่ความซวยก็มักจะลากพวกเขาให้มาพัวพันกันในเหตุการณ์สำคัญถ้าคุณเริ่มเล่นภาคหลักไปแล้วคุณก็ควรจะเล่นให้มันจบเพราะมันก็อาจจะมีอีสเตอร์เอ็กในภาคที่6ด้วยเกมเพลย์เควสหลักก็ยังคงเอกลักษณ์ GTA ดั้งเดิมที่ทุกคนคงคุ้นเคยกันอยู่แล้วขับรถไปรับงานคัดซีนวางแผนจัดแจงแล้วก็มุ่งหน้าไปทำเป้าหมายส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นขับรถไล่บี้ขับเรือไล่ยิงปล้นธนาคารลักพาตัวหรือฆ่าปิดปากแต่จอห์นนี่ก็จะเด่นกว่าตรงที่ได้ขับมอเตอร์ไซค์กันเป็นกลุ่มแต่แทบทุกครั้งก็จะจบด้วยการหนีตำรวจมีดาวเป็นระดับความยากในการหนีดาวยิ่งเยอะวงเซิร์ชโซนก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งมีรถแปลกๆออกมาไล่ล่าเฮลิคอปเตอร์หน่วยพิเศษของใหม่ในภาคนี้ก็จะเป็นเซิร์ชโซนเนี่ยแหละที่เราจะต้องออกจากวงค้นหาของตำรวจดาวจะกระพริบถ้าเราไม่เจอตำรวจสักพักมันก็จะหลุดไปเองแต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือระบบสุดคลาสสิกที่ไปทำสีรถใหม่ภาคอื่นดาวกระพริบภาคนี้ออกมาดาวหายไปเลย AI รถตำรวจก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นมันเลยกลายเป็นความไม่ท้าทายเหมือนภาคก่อนหน้านี้
GTA 4 เป็นภาคแรกที่ระบบยิงเริ่มเข้าที่เข้าทาง โดยเฉพาะระบบหลบเข้าโคเวอร์ที่ทำให้การบู๊ดูมีชั้นเชิงมากขึ้น คุณสามารถสเปรย์กระสุนจากที่โคเวอร์แต่เป้ามันก็จะบาน ถ้าจะให้แม่นก็ต้องยื่นหน้ามาเล็ง ถือเป็นของใหม่ในปี 2008 ที่ใช้ในปี 2025 แล้วติดขัดหลายอย่างอยู่ และเป็นสิ่งที่คุณจะต้องชินกับมันให้ได้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมันกลับมาเล่น หลายครั้งเลยที่ผมรู้สึกขัดใจกับไอ้ระบบโคเวอร์เนี่ย ทั้งเวลาที่ผมเลื่อนเป้าในจุดหมายที่ผมต้องการ แล้วผมแค่กดเดินในโคเวอร์หน้าจอก็หันกลับเข้ามาตรงเองแบบออโต้ทั้งการกดโคเวอร์ที่มันก็ไม่ค่อยรู้ใจเราเท่าไหร่ระบบนี้มันยังไม่ฉลาดพอเหมือนกับภาค 5 ที่ใช้ได้ลื่นไหลมากกว่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติกับระบบออโต้เอมสำหรับคนที่ใช้จอยในภาคนี้คือห่วยสัตว์อย่าหาใช้แม่งเล็งทะลุกำแพงได้แถมไม่สามารถเลื่อนเป้าออกจากตัวกำแพงส่วนนั้นได้ด้วยผมแนะนำให้ปิดไปเถอะครับเกมมันจะสนุกและไหลลื่นมากกว่าส่วนการเปลี่ยนอาวุธก็ยังใช้ระบบเก่าต้องเปลี่ยนทีละกระบอกยังไม่มี Weapon Wheel เหมือนในภาค 5 และระบบพกปืนก็ยังแย่อยู่สมมุติว่าคุณใช้ UC แล้วปลดล็อก MP5 มาเป็นปืน SMG ปืน UC จะหายไปทันทีถ้าอยากใช้ UC อีกก็ต้องไปซื้อกระบอกใหม่แต่ที่แย่ที่สุดคือเวลาที่ยิงจนกระสุนหมดสมมุติว่าผมใช้ RPG ยิงจนกระสุนหมดต้องไปซื้อ RPG กระบอกใหม่เพราะตัวละครแม่งโยนปืนทิ้งไปแล้วนอกจากเควสหลักแล้ว GTA 4 มันก็มีอะไรให้ทำอีกพอสมควรแต่ถ้าจะถามว่าเยอะสะใจเท่า San Andreas หรือหลากหลายเท่าภาค 5 ไหมก็ไม่ขนาดนั้นภาคนี้เขามีปัญหากับข้อจำกัดทางฮาร์ดแวร์ในยุคนั้นหลักๆก็เควสล่าฆ่าหัวเปิดคอมพิวเตอร์ในรถตำรวจตามล่าพวก Most Wanted ฟิลมันก็คลาสสิกดีแต่คอนเทนต์ก็อาจจะซ้ำๆเดิมๆไปหน่อยทำไปสักพักก็อาจจะมีเบื่อกันได้เควสมือปืนอันนี้ชอบมากเล่นจนหมดเลยรับงานจากโทรศัพท์สาธารณะไปจัดการกับเป้าหมายก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับสายนักฆ่าเควสแข่งรถด้วยอันนี้ผมชอบมากชอบทุกภาคเล่นจนได้ถ้วยเลย ในภาค 4 เรื่องการขับรถหลายคนคงไม่ชอบเพราะว่ามันยาก AI มันก็ปั่นอยู่ๆก็เปลี่ยนเลนกันทั้งแถบแต่ผมก็ดันชอบฟีลลิ่งการขับรถในภาคนี้เพราะว่ามันยากเนี่ยแหละค่อนข้างต้องใช้สกิลส่วนตัวการเดาทางรถคันอื่นที่คุณไม่สามารถเชื่อใจใครได้บนท้องถนนเหมือนแถวบ้านผมเลยผมเล่นเกมขับรถมา600ชั่วโมงแต่เกมนี้ไม่มีคันไหนที่ผมขับแล้วไฟหน้าไม่แตกอ่ะคนเมืองลิเบอร์ตี้นี่เบิกไฟหน้ากับไฟท้ายกันน่าจะทุกวันการบุบบี้ของรถในภาคนี้ก็ถือเป็นก้าวกระโดดเลยในขณะนั้นเพราะมันตอบสนองกับแรงกระแทกได้สมจริงกว่าที่เคยคุณขับไปชนตรงไหนตัวรถก็จะบุบหรือเสียรูปตามแรงที่ได้รับถ้าแรงมากก็จะเข้าซุ้มล้อก็จะไม่สามารถขับต่อได้หรือเวลาที่โดนยิงยางมันก็จะไม่แบนไปเลยมันก็จะค่อยๆแฟบให้คุณได้ขับบดแม็กไปสักพักยางก็ถึงจะขาดเหลือแต่ล้อรถในเกมนี้ก็ใช้ชื่อเหมือนกับภาคแซนอย่าง Bullet Banshee หรือรถที่แรงที่สุด Infernus เพียงแต่เป็นการอัปเกรดให้มันดูทันสมัยมากขึ้นกับมอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งเดียวที่ผมรู้สึกว่าชอบกว่าภาค 5 เพราะมันไม่มีบังโคลนหลังผมพูดซึ่งเป็นไบเกอร์ในชีวิตจริงรู้สึกว่ามันติดมาทำไมวะแต่การขับมอเตอร์ไซค์ในเกมนี้มันแปลกๆอ่ะหลักการเลี้ยวของมอเตอร์ไซค์ในชีวิตจริงคือใช้หน้ายางในการเลี้ยวซึ่งยางของ Big Bike เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีหลายคอมเปาด์ยิ่งใกล้ขอบยางมันก็จะยิ่งนิ่มมันก็จะยิ่งเกาะถนนเพื่อรองรับในการแทดหรือการเข้าโค้งในความเร็วสูงได้แต่ในเกมนี้มันเหมือนใช้ยางจีนเก่าๆมีคอมเปาด์เดียวแถมยางค้างสต็อกเป็น10 ปียังไงอย่างนั้นเลยลื่นเป็นกล้วยเลยใน The Lost and Damned จะเป็นการแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วเอาไม้เบสบอลฟาดสู้กับการโดนฟาดแล้วยังต้องสู้กับยางจีนอีกใน The Lost and Damned ก็จะมีแก๊งวอร์ด้วยฟีลเหมือนยกพวกตีกันเล่นไปสักพักก็อาจจะเบื่อกันได้ส่วนใน The Ballad of Gay Tony ก็จะมี Drug War ที่ให้เราไล่บี้คู่แข่งของธุรกิจของเพื่อนแถวบ้านตัว Quest ก็มีความหลากหลายกว่ามีภารกิจกระโดดล่มที่ไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่ระหว่างที่เราขับรถเล่นไปใน Liberty City คุณจะเจอตัวละครแปลกๆขึ้นเป็นไอคอนบนมินิแมปแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบาง Quest ก็เกลียนแตกเลยบางอันก็เชี่ยอะไรเนี่ยหรือบางอันก็เสียดสีสังคมถือเป็นต้นแบบชั้นดีของระบบ Stranger and Freak ใน GTA 5 เลยก็ว่าได้
ทำให้เมือง Liberty City มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะมีระบบคอลเลกเตอร์ที่ต้องยิงนกพิราบและสิ่งที่น่าจะเป็นไอคอนิกของซีรีส์นี้คือสตันจัมป์ระบบมือถือใน GTA 4 นี่แทบจะเป็นอวัยวะที่ 33 เลย มันเป็นศูนย์กลางของระบบปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆ เนื้อเรื่องส่วนมากก็จะอยู่ในบทสนทนาทางโทรศัพท์ด้วย บางทีขับรถกำลังจะไปทำเควสเพื่อนโทรมาชวนไปแฮงเอาท์ บางครั้งก็โทรมาชนกัน คุณต้องเลือกว่าอยากรักษาความสัมพันธ์กับใครมากกว่า ถ้าเราปฏิเสธหรือไม่รับสายบ่อยๆ เพื่อนเราก็จะมองว่าเราโบอีก Sorry. I was just getting jacked up thinking about hanging with you. Shit, sometime, bro. ซึ่งแต่ละคนนั้นเอาใจไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบไปกินเหล้า บางคนก็ชอบไปตีบะหมี่ หรือคุณจะพาเพื่อนไปเล่นมินิเกมก็ได้ กิจกรรมที่ผมชอบมากที่สุดก็คือแทงพูลนี่แหละ ใครโทรมาชวนผมพาไปแทงพูลตลอดเลย พอค่าความสัมพันธ์สูงระดับหนึ่งเพื่อนแต่ละคนก็จะมีของตอบแทนอย่างมีกันแวนมีเรียกกำลังเสริมหรือเป็นรถแท็กซี่มารับแต่มันก็จะเป็นเหมือนดาบสองคมเพราะไอความขยันโทรของพวกมันเนี่ยบางทีก็มาในรูปแบบไม่รู้จักเวลานอกจากโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งช่องทางก็คือร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่มีอยู่หลายสาขาทั่วเมืองสามารถเช็คอีเมลของตัวเองผ่านคอมพิวเตอร์ในร้านได้มีทั้งอีเมลขยะอีเมลจากครอบครัวที่เปิดเผยเบื้องหลังของตัวละครสามารถจีบหญิงผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่อยไปโทรนัดเจอกันจริงๆทุกวันนี้การมีระบบอินเทอร์เน็ตในเกมอาจจะดูเป็นเรื่องปกติแต่ย้อนกลับไปในปี 2008 การที่เกม Open World เกมหนึ่งที่จะสร้างโลกอินเทอร์เน็ตปลอมๆที่มีเนื้อหาให้อ่านมีเว็บไซต์ให้คลิกเข้าไปดูเป็นร้อยๆหน้าขนาดนี้มันคือความทุ่มเทและไอเดียที่โคตรจะล้ำเลยแล้วโทรศัพท์กับร้านเน็ตก็รวมเข้ากันเป็นสมาร์ทโฟนก็คือระบบใน GTA 5 นี่แหละอีกนวัตกรรมที่ทำให้ GTA 4 มันก้าวกระโดดแซงหน้าเกมยุคเดียวกันไปหลายขุมก็คือการนำ Euphoria Physics มาใช้นี่ไม่ใช่แค่ระบบ Blackdoor ก๊อกแก๊กที่เราเคยชินนะมันคือ Procedural Animation Engine แบบเต็มรูปแบบที่เข้ามาปฏิวัติการตอบสนองทางกายภาพของตัวละครผลลัพธ์ที่เห็นชัดๆคือการเคลื่อนไหวของตัวละครทุกตัวมันดูมีมวลมีน้ำหนักทุกย่างก้าวการทรงตัวหรือแม้แต่ที่ตัวละครพยายามจะยันตัวเองไม่ให้ล้มเมื่อโดนกระแทกมันคือการสังเคราะห์การเคลื่อนไหวแบบไดนามิกที่สร้างขึ้นแบบเรียลไทม์ไม่ใช่การเล่นแอนิเมชันสำเร็จรูปที่ตั้งโปรแกรมเอาไว้ล่วงหน้าแบบเกมเก่าๆเพราะตัวละครไม่ได้เล่นท่าตายซ้ำๆแต่จะมีการตอบสนองตามหลักชีวกลศาสตร์ต่อแรงปะทะและจุดที่โดนยิงทำให้เห็นอาการเสียหลักสะดุดขาตัวเองหรือพยายามคว้าจับสิ่งของรอบข้างเพื่อพยุงตัวมันคือภาพแอนิเมชันที่เกิดขึ้นจริงใหม่สดๆทุกครั้งที่เราเล่นทำให้ทุกการปะทะมันโคตรจะคาดเดาไม่ได้และไม่ซ้ำซากจำเจไอฉากที่ตัวละครโดนรถชนแล้วปลิวว่อนไปคนละทิศละทางหรือกิ้งตกบันไดหัวทิ่มตำแบบหมดสภาพนั่นแหละโดยรวมแล้วระบบการเล่นทั้งหมดมันคือภาพสะท้อนของความทะเยอทะยานของ Rockstar ในปี 2008ที่อยากจะผลักดันเพดานความสมจริงในเกม Open World ให้มันสุดทางจริงๆหลายอย่างก็ทำออกมาได้โคตรดีเป็นนวัตกรรมที่ค่ายอื่นต้องลอกกันบ้านด้วยซ้ำแต่ถ้าจะให้พูดกันแบบไม่อวย GTA 5 มันก็ดีกว่าหลายขุมซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเกมนี้มันออกมาก่อนตั้ง5 ปีเอาเป็นว่าระบบเกมเพลย์ของ GTA 4 มันมีทั้งส่วนที่ยังคงคลาสสิกและน่าประทับใจอยู่ไม่น้อยแต่ก็มีอีกหลายส่วนที่แสดงให้เห็นถึงอายุอานามของมันอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับเกมใหม่ๆงานภาพของ GTA 4 ตอนเปิดตัวในปี 2008 นี่ถือว่าสร้างเสียงฮือฮาพอตัวเมือง Liberty City ออกมาในโทนหม่นๆเทาๆดูติดดินมีชีวิตชีวาแบบดิบๆตัวละครก็เริ่มมีรายละเอียดบนใบหน้าสื่ออารมณ์ในคัสซีนได้ดีขึ้นเยอะสำหรับในยุคนั้นแสงเงาในเกมก็พยายามจะเล่นกับความสมจริงมีไดนามิกตามช่วงเวลาตอนนั้นผมว้าวกับแสงไฟของจราจรแสงไฟนีออนพื้นผิวถนนที่มีความสมจริงไม่ได้เรียบๆแต่มีร่องรอยการใช้งานการบำรุงรักษา
ไม่ได้เป็นสีเดียวกันทั้งแถบเหมือนในภาคก่อนๆนะถึงอย่างนั้นสไตล์ภาพแบบติดดินและบรรยากาศโดยรวมของมันก็ยังคลาสสิกอยู่ส่วนใน DLC อย่าง The Lost and Damned ก็จะคงโทนดิบๆเอาไว้ขณะที่ The Ballad of Gay Tony จะสาดสีสันให้ดูฉูดฉาดขึ้นเยอะตามธีมของโลกกลางคืนสรุปคือภาพมันหล่อในยุคของมันถึงแม้คุณจะใช้ฮาร์ดแวร์ยุคใหม่คุณก็ไม่สามารถเล่นได้เป็น100 เฟรมเพราะมันค่อนข้างมีปัญหากับคัตซีนค้างหรือเกมโหลดไม่ขึ้นผมเสียเวลาหาวิธีแก้ปัญหาพวกนี้พักใหญ่เลยแล้วผมก็ค้นพบมอด Fusion Fix กดล็อกเฟรมไว้ที่60ก็ไม่มีปัญหาตลอดการเล่นละกับภารกิจสุดท้ายถ้าไม่อยากเสียเวลาผมจะบอกแบบไม่สปอยละกันถ้าเกมให้คุณขี่มอเตอร์ไซค์วิบากที่ท่าเรือเมื่อไหร่ให้กด Task Manager ขึ้นมาแล้วไปที่ดีเทลกดให้ CPU 0 มันทำงานแค่ตัวเดียวทนกระตุกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาแก้คืนถ้าคุณคาดหวังเกมเพลย์ที่ลื่นไหลสะดวกสบายทุกเม็ดเหมือนภาค5ผมบอกเลยว่าคุณอย่าเสียเวลาเลยรถมันลื่นการควบคุมบางอย่างมันก็ดูเทอะทะระบบยิงหรือโคเวอร์ก็จะมีจุดขัดใจอย่างที่ว่าไปแถมถ้าจะเล่นบน PC ให้มันดีๆก็อาจจะต้องพึ่งมอดหรือมีวิชามารนิดหน่อยก็ถึงจะเอาอยู่ถ้าคุณทนความเก่าของภาพบางส่วนกับความไม่สมบูรณ์ของระบบเกมเพลย์บางอย่างได้และให้ความสำคัญกับเนื้อเรื่องที่มันหนักแน่นและตัวละครที่โคตรจะน่าจดจำมากกว่าอะไรทั้งหมด Grand Theft Auto 4 คือเกมที่คุณต้องเล่นให้ได้สักครั้งในชีวิตผมยืนยันว่ามันคือประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเป็นบทหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการเกมที่ยังคงทรงพลังและการได้กลับมาเยือน Liberty City ก่อนที่ GTA 6 จะออกมันคือการเติมเต็มของมหากาพย์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแท้จริงเจอกัน